นข้าวและยังกำลังเฮ็ดหยังน้ออายคือทอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถามนัดตั้งแต่อายห่างมาไกลเพื่อหางานทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามถามใจงานหนักบ่อ